ดีครับวันนี้เรามาเห็นแล้วไหมเรามีด้านเรามีโดรนมารีวิวนะฮะดูกันเลยอันนี้ผมเอาออกมาเล่นแล้วนะก็แพ็กเกจมันอาจจะแปลกๆนิดนึงนะฮะโอเคก็ดึงมันออกมาสิดึงมันออกมาดึงมันออกมาไม่ออกดึงมันโอเคออกแล้วโอเคซึ่งแบตตัวนี้ผมซื้อมาเพิ่มนะเพราะนี้ให้ก้อนเดียวและก็ต้องกล้องอันอยู่ในนี้นะฮะซึ่งวิธีการใส่กล้องนะฮะกล้องมันจะมาในรูนี้นะฮะผมเอาแบตอันอีกอันหนึ่งมาใส่ซึ่งวิธีการใส่กล้องเราก็ต้องเอากล้องจากตัวนี้แล้วก็ตัวโดนนี้มานะฮะที่ดิ้งเอากล้องเนี่ยเอาสายมันอะเสียบเข้าไปมันเอาไว้นะเสียบไม่ถูกด้านนะไม่งั้นไม่เข้าน่าจะเข้าแล้วนะถ้าเราอยากให้มันหันไปข้างหน้าซึ่งทุกคนต้องการนะเราใส่มันให้มันหันหน้าเข้าทางขวาปะซ้ายซ้ายแล้วก็หันหน้าเข้าทางซ้ายนะแล้วก็บิดไปทางเดี๋ยวโอเคก็บิดไปทางซ้ายนะไม่ใช่ดิบิดไปทางขวาแปะพร้อมแล้วโอเคต่อมาเราจะมาดูที่ตัวรีโมทนะฮะรีโมทจะมีปุ่มขึ้นปุ่มถ่ายปุ่มตีลังกาถ่ายรูปถ่ายวิดีโอปุ่มเปิดนะซึ่งวิธีการซิงค์ต้องเปิดเครื่องไซมาก่อนนะวันนี้เราจะไม่บินนะเพราะว่าเราไม่มีที่นะเพราะเราอยู่ในห้องพี่นะโอเคโยเราต้องเปิดเครื่องนะฮะจากนั้นเราก็ต้องแพร์มันก่อนโดยการยกนี้ขึ้น1ลงนะฮะจากนั้นมันก็จะแพร์กันนะฮะติดเหมือนทุกโดนเหมือนโดนทุกตัวนะฮะตัวแบตเตอรี่เป็นแบตเตอรี่ของเฉพาะนะฮะดังนั้นห้ามหายฮะมันจะมีปุ่มนี้พอเราใส่เข้าไปปุ๊บเนี่ยใส่เข้าไปฮะมันจะมีปลั๊กอยู่ในตัวโดนเนี่ยต้องใส่ให้ถูกด้านนะใส่เข้าไปชึบแล้วก็ดันมันเข้าไปแก๊กนะฮะซึ่งผมจะไม่ดันสุดแล้วผมดันสุดไปแล้วเรียบร้อยโอเคลองมาเรามีที่ชาร์จกับไขควงนะมันจะมาในถุงพร้อมกับน่าจะอย่างนั้นนะจะมาในถุงแล้วก็มีโปรเทลเลอร์สำรอง4 อันนะฮะมันโดนทุกตัวนี่โปรเทลเลอร์การ์ดใส่แบบคือเราไม่ต้องใช้ไขควงนะซึ่งเป็นเรื่องดีมากเลยแล้วก็ยัดเข้าไปเลยนะฮะอย่างนี้นะกึ๊กเรียบร้อยนะจะเอาออกก็กดปุ่มอย่าให้มันเอียงนะถ้ามันเอียงมันจะโดนใบพัดเรานะแล้วก็กดปุ่มนี้เพื่อจะเอาออกนะกดปุ่มนี้แล้วก็ดึงออกมาได้เลยนะโอเคมันต้องรีบนะเพราะว่าไม่มีพื้นที่ในโทรศัพท์มากมายเท่าไหร่เล่นเกมโหลดเกมเยอะต่อมาเรามี SD card reader เพราะว่าตัวกล้องเนี่ยจะมากับ SD card เราก็สามารถเอา SD card reader เสียบเข้าคอมเอา SD card เสียบเข้า SD card reader นะฮะแล้วก็คีย์อะไรมันออกมาก็ได้ทำแบบโอเคต่อไปตอนนี้เรารีบมากนะนี่ตัวนี้โทรศัพท์นะฮะไว้ใส่กับข้างหลังของวิทยุอย่างนี้นะกดตรงนี้ก็ดึงออกมาแป๊บนะโอเคออกแล้วจากนั้นเราก็เอาตัวนี้นะฮะเอาตัวหนีบโทรศัพท์นี่แหละยัดเข้าไปเรียบร้อยนะแล้วก็หนีบโทรศัพท์เหมือนเดิมทุกอันนะนั่นน่าจะเป็นครบแล้วครับงั้นก็วันนี้ก็ต้องขอตัวลากันก่อนนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับเดี๋ยวค่อยบินนะไม่มีทีบาย